โอ้อะไรรกรุงรังไงไม่รู้นั่งด้วยวะมาโอ้แอร์เย็นด้วยโอ้ยทำอะไรโอ้นี่อะไรเทอร์โบบ่เทอร์โบวัดบูทเทอร์โบกันเลยปิ้วเครื่องนี้มันมีเทอร์โบด้วยนี่ซ้อนใส่เกียร์หน่อยใส่เกียร์ไม่ใช่ถึงนะเกียร์หนึ่งไอ้นี่เกียร์อะไรร็อกกี้เหรอร็อกกี้เดี๋ยวหนักนี่ดีกว่าของกินก็มีของกินเกียร์หนึ่งมาข้างล่างเหรอเกียร์หนึ่งไปข้างล่างเกียร์หนึ่งมาข้างล่างเกียร์ถอยไปข้างบนเกียร์ถอยไปข้างบนนี่ครับของกินนี่ถึงเกียร์8ครับโอ้เกียร์8เลยเหรอเกียร์8อะไรเนี่ยอิชิตันมาครับกินอิชิตันนี่ของโปรดเลยอิชิตันเนี่ยรถนี้ของเยอะมากดูคุณได้กี่เที่ยว10ว่า10บ่ฮะคนละ10 เที่ยวจ้ากอะไรต่ออะไรหรอกรถดิดูของเยอะแยะโอ้ยไม่ได้เอาลงเหรอไปอันนี้ใส่เกียร์อะไรนี่เกียร์กระนุยเกียร์2ตัวเกียร์2เลยยังไม่เต็มอ่ะยังไม่ได้ใส่เลยอ้าวยังไม่ได้ใส่เหรอโอ้ใส่แล้วดูอะไรอ่ะโอ้ยดูแต่สาวเลยเว้ยสาวโอ้ไปมีงานทำเนาะดูแต่สาวเลยไลฟ์สดไม่สดล็อกอัดไว้ ไปวันนี้เทปากบ่อนะครับปากอ่าวใกล้ๆเที่ยวละ80 บาทเกียร์อะไรครับเนี่ยเกียร์2โอ้โหรอเกียร์2เลยวะตรงนี้เป็นทางชันครับลงบ่อครับไม่ใช่ขึ้นบ่อ
ลงบ่อขุดเขาครับ งานที่สูง งานที่สูงเนี่ยอิชิตันกินเบ้าอิชิตันอ่ะทางชันอีกแล้ว ไม่เป็นเทอันเลย ไม่เขาให้เทอย่างนี้แหละเขาให้เทห่างๆโอ้ยเหมือนนั่งช้างเลยเว้ยนั่ง6 ล้ออ่ะเมื่อกี้ยกดัมยังไงครับ นี่ เปิดอะไรทำยังไง PTO PTO เกียร์ฝาก PTO แล้วก็ทำไงครับเหยียบคลาสเปิด PTO เหรอ เยียบคลาสเปิดสวิตช์เลยในตรัส ไม่ใช่ไนตรัสไม่ใช่ อ้าวอะไรอ่ะ เรียก PTO แปลว่าอะไรครับ PTO ยังไม่รู้เลย PTO ก็คือเกียร์ฝากไง เกียร์ฝากอันนี้ขึ้นเกียร์อะไร เกียร์สอง ขึ้นเกียร์2เลยอ่ะโอ้โคตรแรงอ่ะเติมน้ำมันมากี่กลอน เมื่อวานกะลอนเดียววันนี้ใส่สอง สายไรเยอะแท้วิ่งปากบ่อ ตัดบอลเสร็จก็ล่อมเอา คันนี้ขายไหม ขาย เท่าไหร่ เท่าไหร่ว่ามา อ้าว ให้เจ้าของรถบอกราคาเท่าไหร่ 70ต่อขึ้นได้ 70 บาทเนี่ยนะ โอ้ถูกแท้ไอ้นี่2 คันข้างหน้านี่ชอบคันไหน ไหนชอบทั้งสองเลย ชอบคันนู้นมากกว่าเท่ เกือบรอ ไม่รอหรอกแต่เกือบมาครับ กินนิชิตัน กินดิจิตัลได้ทอง กินตั้งเยอะไม่เห็นได้อะไรเลย กินหมดสักล้านหนึ่งก็ได้ รถคันนี้ภายในเนียบมากครับ ยังสวยอยู่เลย อยู่ครบทุกอย่าง รถหลายปีแล้วครับ แต่รักษาดีมาก เจ้าของรถก็โสด เมียก็ไม่มี หาให้หน่อยครับ นี่ดูอะไร เอ๊ะ ดูแต่หนังโป้วันๆนี่ โอ้ย ยับคลัก เก็บมุมมองในรถมาฝากครับวันนี้ วันๆรูดแต่โทรศัพท์แหละ นี่ บางวันก็จิ้มใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ชิตัน มีอะไรกินบ้างวะ เบอร์ดี้ก็มีโหมาริโอ ดูนี่สวย สวยอยู่รอ
อะไรอีกเอล มีแตะเกียเลย รถนี้มีแต่ของกินครับนี่ขนมอะไรเนี่ยโอ้ยของโปรด